สวัสดีครับตอนนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวหูฟัง AirPods 2 อยู่ใครที่รอหูฟัง AirPods 2 อยู่เนี่ยถ้าได้ยินข้อมูลในชุดนี้ไปเนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะถูกใจมากครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารายละเอียดเกี่ยวกับตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับมาจากเว็บไซต์ชื่อ mysmartprice.com ครับโดยเขาบอกว่าได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับหลักๆที่เขารายงานนะครับก็คือลักษณะหน้าตาของตัวหูฟัง AirPods อันใหม่เนี่ยจะยังมีหน้าตาคล้ายๆเดิมยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ไปแบบเชนแบบเปลี่ยนไปทั้งหมดนะครับในส่วนนี้แล้วก็ข้อถัดมานะครับสิ่งที่จะมีปรับปรุงนะครับในส่วนของภายนอกเนี่ยก็คือเรื่องการโคตติ้งพื้นผิวจากรุ่นปัจจุบันเนี่ยตัวพื้นผิววัสดุของตัวหูฟังนะครับรวมถึงตัวกล่องเก็บของตัว AirPods เนี่ยมันจะเป็นลักษณะมันเงาลื่นๆใช่ไหมครับเป็นไปได้ว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยจะมีการโคตติ้งผิวให้มีลักษณะเป็นผิวด้านมากขึ้นถ้าผิวด้านเนี่ยก็หมายถึงว่าตอนที่เราจับเนี่ยมันจะไม่ลื่นหลุดมือลื่นหลุดจากนิ้วเราไปได้ง่ายนะครับถ้าใครที่มีตัว Apple Pencil รุ่นที่2เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะโคตติ้งผิวของตัวหูฟัง AirPods 2 อันใหม่เนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับตัว Apple Pencil 2 นะครับในส่วนนี้ถัดมานะครับในส่วนของภายนอกนะครับที่มีพูดถึงอยู่ในเว็บไซต์เนี่ยก็คือตัวสีของตัวหูฟังครับว่าจะมีให้เลือก2สีครับคือขาวกับดำนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยรุ่นปัจจุบันก็คือมีแค่สีขาวให้เลือกสีเดียวตรงนี้เนี่ยยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าเป็นสีดำจะเป็นสีดำลักษณะที่เป็นแบบดำไปเลยหรือเป็นดำลักษณะที่เป็นแบบ Space Gray ตามลักษณะที่ Apple ทำออกมาในช่วงหลังๆในส่วนนี้นะครับถัดมาถึงสเปคภายในของตัวหูฟัง AirPods 2 นะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับบลูทูธครับว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับที่จะใช้เป็นบลูทูธ 5.0 นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปดูข้อมูลเก่าๆเนี่ยก็เคยมีรายงานไว้ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับที่มีการพูดถึงว่า AirPods 2 เนี่ยจะใช้ตัวบลูทูธ 5.0 นะครับซึ่งถ้าตัว AirPods 2 เนี่ยใช้เป็นบลูทูธ 5.0 จริงนะครับจะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าที่เป็นบลูทูธ 4.2 อีกพอสมควรนะครับซึ่งเนี่ยถ้ายิ่งเราใช้คู่กับตัว iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่างตัว iPhone XS 10s Max ลักษณะเนี้ยที่รองรับบลูทูธ 5.0 อยู่แล้วเนี่ยใช้คู่กันกับตัว AirPods อันใหม่เนี่ยตรงนี้จะมีการประหยัดพลังงานมากขึ้นกว่าเดิมอีกพอสมควรถ้าเป็นลักษณะนั้นจริงเนี่ยอายุของการใช้งานต่อการชาร์จแบตเตอรี่1ครั้งเนี่ยก็น่าจะได้นานขึ้นด้วยในส่วนนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นบลูทูธ 5.0 จริงเนี่ยก็คือตัวแบนด์วิดต์ของ Data ของตัวบลูทูธ 5.0 เนี่ยมันจะมีปริมาณขนข้อมูลได้มากขึ้นกว่าตัวบลูทูธ 4.0 หรือ 4.2 ถ้าเป็นลักษณะนั้นจริงเนี่ยเรื่องเสียงหรือแบบการแบบนำพาแบบตัวข้อมูลเสียงเนี่ยไปที่หูฟังเนี่ยจากต้นทางที่เป็นตัวโทรศัพท์นะครับหรือเป็น device ของเราเนี่ยไปที่หูฟังเนี่ยก็น่าจะทำให้ได้เรื่องเสียงเนี่ยที่ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะสัมพันธ์กับในเว็บไซต์ที่รายงานว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยจะมีการปรับปรุงเรื่องเสียงเบสเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าปรับปรุงเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำให้ดีขึ้นนะครับมีแบบเสียงเบสเสียงต่ำชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับนอกจากเรื่องเสียงที่จะมีปรับปรุงในหูฟัง AirPods 2 นะครับตรงนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงกันว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยอาจจะมีการใส่เซ็นเซอร์ใหม่ๆเข้าไปในหูฟังด้วยนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ใหม่ๆตรงนี้เนี่ยตามข้อมูลที่เว็บไซต์รายงานนะครับก็ยังไม่ได้มีการชี้ชัดหรือแบบยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ประมาณไหนนะครับแต่ถ้าดูจากข่าวที่ผ่านๆมาเนี่ยว่ากันว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ย Apple จะใส่ตัว Heart Rate Monitor เข้าไปที่หูฟังเลยครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยผมนึกไปต่อเลยครับว่าตัวหูฟัง AirPods 2 เนี่ยน่าจะมีการกันน้ำกันเหงื่อที่ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคนที่ใช้ตัวหูฟังแล้วแบบมีลักษณะที่เป็น Heart Rate Monitor ในตัวลักษณะเนี้ยจำนวนมากเลยครับก็คือกลุ่มคนที่ออกกำลังกายโดยการวิ่งลักษณะวิ่งไปฟังเพลงไปแล้วถ้าตัวหูฟังมีเซ็นเซอร์ Heart Rate Monitor ด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยครับตรงนี้ก็รอดูกันว่า Apple จะใส่ตัว Heart Rate Monitor มาในหูฟัง AirPods 2 จริงหรือเปล่านะครับส่วนกำหนดการออก AirPods 2 ของ Apple นะครับในเว็บไซต์ยังไม่ได้มีการชี้ชัดหรือไม่ได้มีข้อมูลยืนยันจากแหล่งข่าวนะครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่เพียงแต่บอกว่าจะออกภายในปี 2019 นะครับแล้วก็ในช่วงของท้ายข่าวเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวแผ่นชาร์จนะครับ Air Power เนี่ย
ว่าจะออกภายในไตรมาสที่ 2 ของปี 2019 นะครับโดยตัว Air Power ที่กำลังจะออกมาขายเนี่ยจะมีความหนาเพิ่มขึ้นมากกว่าตอนที่แบบเป็นโปรโตไทป์หรือเป็นตัวที่ Apple เคยนำมาโชว์นะครับในส่วนนี้ซึ่งถึงตรงนั้นจริงเนี่ยก็คงต้องไปรอดูว่าถ้าออก Air Power ในช่วงไตรมาสที่ 2 นะครับก็ต้องไปลุ้นว่าตัว AirPods 2 เนี่ยจะออกมาในช่วงเดียวกันหรือเปล่านะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวหูฟัง AirPods 2 ครับก็น่าจะได้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับใครที่รออยู่เนี่ยโหได้ยินสเปคต่างๆที่พูดกันไปเนี่ยก็น่าจะกรี๊ดกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัวผมเองเกี่ยวกับตัว AirPods 2 เนี่ยตอนนี้ผมลุ้นอยู่ 2 อย่างครับหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับวันวางจำหน่ายว่าจะเป็นเมื่อไหร่นะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมอยากให้เป็นการจำหน่ายเนี่ยที่คู่กับตัวAir Power ไปเลยแล้วก็ออกมาคู่กันไปเลยในวันเดียวกันถ้าจะแบบเป็นไตรมาส 2 อะไรก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับซึ่งเนี้ยก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะออกมาตามนั้นหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ผมรู้เลยเนี่ยก็คือเรื่องราคาครับถ้าจากที่พูดถึงกันมาทั้งหมดเนี่ยถ้าบอกมีการปรับปรุงเรื่องเกี่ยวกับเสียงเบสก็ปรับปรุงวัสดุก็ปรับปรุงดีไม่ดีจะมีแบบเซ็นเซอร์ใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ที่เก่งกันไว้เนี่ยถ้าเป็นเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพเนี่ยก็คือตัว Heart Rate Monitor Sensor เนี่ยถ้าใส่เข้ามาจริงเนี่ยแล้วราคาดันขึ้นไปที่$200ตรงนี้โอ้โหมันจะเป็นราคาที่แพงพอสมควรนะครับสำหรับตัวหูฟังแบบจิ๋วๆอันนึงตรงนี้นะครับก็ต้องไปรอรุ้นกันครับว่าถ้าออกมาจริงแล้ว$200เนี่ยในไทยจะขายเท่าไหร่ด้วยนะครับในส่วนนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ